สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรัตตีค่ะวันนี้คุณรัตตีพาขับรถเลียบชายฝั่งทะเลในบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะโดยเราจะขับรถเริ่มต้นจากปากน้ำระยองขับไปเรื่อยๆค่ะเลียบชายฝั่งทะเลชมวิวทะเลไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปบรรจบกับถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ